เป็นเกียรตินะคะแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะเพราะว่านั่นต้องบอกก่อนว่าพอรู้ว่าจะได้แต่งงานเนี่ยก็คิดถึงที่นี่เป็นที่แรกในหัวเลยว่าแบบต้องที่นี่ต้องเป็นที่แรกที่น้องคิดถึงแล้วก็พอได้มาคุยกับพี่ปาเนี่ยต้องบอกว่าแบบทุกอย่างมันง่ายไปหมดเลยแล้วก็พี่ปาก็ดูแลเราอย่างดีมากแล้วก็แบบเราไม่ต้องคิดเลยว่าเราต้องทำอะไรต่อไปสวัสดีครับก็วันนี้เข้ามาตัดชุดที่ร้านของพี่ปานะครับร้านเนเล่นะฮะก็ปกติตัวเบคเองก็มาที่นี่เนี่ยไม่ได้มาตัดชุดเจ้าบ่าวมาตัดชุดเพื่อมาเดินแบบให้กับพี่เขาฮะแต่วันนี้ก็ได้เลิกแล้วก็มาเป็นเจ้าบ่าวแล้วด้วยแล้วก็พาคนสวยมาลองชุดนะครับก็รู้สึกดีใจมากเลยที่มีทีมของพี่ปาดูแลนะของฟินาเล่เนี่ยบอกเลยว่าทั้งการดูแลชุดหรือว่าการวัดชุดทุกอย่างเป็นมืออาชีพมากนะครับแล้วก็ทุกอย่างครบเลยไม่ว่าจะเป็นมีช่างถ่ายภาพเก็บภาพนะฮะหรือวิดีโอทุกอย่างก็ครบมากเลยบอกตรงว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยที่แบบว่าจะแต่งงานหรืออยากจะแต่งงานเนี่ยแนะนำเลยว่าลองมาที่ฟินาเล่นะเพราะว่าทุกอย่างครบเลยเราไม่ต้องไปคิดเลยว่าต้องทำอะไรบ้างคือที่นี่เขาเรียกว่าจัดเซตไปเลยทุกอย่างเลยนะฮะก็ยังไงก็ฝากที่นี่ไปด้วยนะครับผมก็สำหรับเบก็รู้สึกว่าแฮปปี้มากๆนะฮะแล้วแนทเป็นไงบ้างคะแนทก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะเพราะว่าแนทต้องบอกก่อนว่าพอรู้ว่าจะได้แต่งงานเนี่ยก็คิดถึงที่นี่เป็นที่แรกในหัวเลยว่าแบบต้องที่นี่เพราะว่าที่นี่ก็เหมือนแบบก็บอกเลยว่าเป็นอันคือมันเหมือนซิกเนเจอร์อะเวลาเขาเรียกว่าอะไรเวลาแต่งงานเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าเหมือนInstagram อ่ะเป็นฟีดขึ้นมาว่าฟินาเล่ใช่คือแบบมีชื่อนี้ติดหัวอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะว่าด้วยความที่น้องก็เคยเดินแบบแล้วก็ใส่เสื้อผ้าของฟินาเล่อยู่ตลอดเพราะฉะนั้น เวลาวันสำคัญขนาดนี้ก็ต้องเป็นที่แรกที่น้องคิดถึงแล้วก็พอได้มาคุยกับพี่ปาเนี่ยต้องบอกว่าแบบทุกอย่างมันง่ายไปหมดเลยแล้วก็พี่ปาก็ดูแลเราอย่างดีมากแล้วก็แบบเราไม่ต้องคิดเลยว่าเราต้องทำอะไรต่อไปเพราะว่าตอนแรกนายก็ค่อนข้างเครียดว่าแบบโอ้แต่งงานมันต้องทำอะไรบ้างแล้วเราจะต้องไปเช่าสตูถ่ายรูปที่ไหนแล้วเสื้อผ้าเราต้องมีกี่ชุดเอ๊ะเราต้องทำอะไรบ้างคือคิดไม่ออกเลยอะไรเงี้ยแล้วพี่ปาก็ดูแลทุกอย่างเลยค่ะมันแบบที่เดียวจบเลยที่เดียวจบใช่แล้วก็ทีมงานก็เป็นมืออาชีพมากครับผม If you're lost you can look and you will find meTime after time If you fall I will catch you I'd be waiting Time after time If you fall I will catch you